นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกการการ reaction ครับผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Future วิศวะสุดหล่อนะครับกับคุณหมอของผมนะฮะก็หายไปหลายวันนะครับจริงๆตรงนี้ปกติจะลงวันจันทร์เนาะแต่วันนี้ก็คือมาลงวันสงกรานต์เลยนะครับเพราะว่าป่วยไปหลายวันนะครับผมวันนี้ก็กลับมาแล้วสภาพเต็มเปี่ยมนะครับผมพร้อม 100% ที่จะมา reaction ต่อแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูต่อกันกับ EP ที่4นะครับกับเรื่อง Future นะครับแล้ววันนี้เวลาสงกรานต์ด้วยนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับผมความเจริญก้าวหน้านะครับพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับเข้ามาในปีนี้นะครับผมขอให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะแล้วก็ขอให้ครอบครัวนะครับผมรวมถึงตัวเองด้วยนะครับมีแต่ความสุขยิ่งขึ้นไปนะครับผมก็ขอเป็นปีใหม่ที่มีความสุขในทุกวันละกันแล้วก็ถ้าวันนี้ใครไม่ได้ออกไปเล่นน้ำที่ไหนนะครับผมไม่ได้ออกไปปาร์ตี้ที่ไหนก็มาอยู่กับพี่แฮมแล้วกันนะครับการดูเรชั่นซีรีส์เรื่องนี้ละกันนะครับถือว่ามาเป็นเพื่อนยามที่ทุกคนอยู่บ้านละกันบางคนอาจจะอยู่บ้านนะไม่ได้ออกไปไหนเนาะอยู่บ้านดูทีวีดูซีรีส์ดูอะไรต่างๆไปก็วันนี้ก็มาอยู่กับพี่แฮมกับการเรชั่นซีรีส์เรื่องนี้ละกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปเรชั่นกันนะครับกับ EP ที่4ครับ Future วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมนะครับก่อนอื่นเลยขอบคุณทางรัก Rookie Thailand นะครับที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่4ครับ Future วิศวะสุดหล่อครับไปเลยถ้ามาง้อแล้วจะทะเลาะอ่ะพี่ขอกลับผมไม่ให้กลับทำไมที่ตอนฟิลเดินออกไปอ่ะพี่ยังไม่ล้างเลยแล้วทำไมพี่ไม่ห้ามอ่ะแค่พี่ห้ามผมก็ยอมพี่ทุกอย่างพี่สั่งให้ผมนั่งนิ่งๆมองมันยิ้มให้พี่ผมยังทำได้เลยถ้าพี่ห้ามพี่คิดว่าผมจะเดินออกมาเหรอพี่ไล่ผมพี่ก็ไม่อยากอยู่กับผมพี่ไม่อยากเห็นหน้าผมเหมือนกันนั่นแหละถ้าพี่ทำให้ฟิลลำบากใจอ่ะเราเลิกกันเป็นงั้นไปอีกเป็นงั้นไปอีกผมไม่เลิกได้ยินไหมผมไม่เลิกได้ยินแล้ว
ลิกเร็วคบเร็วรักเร็วทุกอย่างเร็วไปหมดเอา ทำไมเราต้องทะเลาะกันเพราะคนอื่นด้วยอะรักไงพอรักไงเลยโกรธวันนั้นพี่เป็นห่วงไม่อยากให้มีเรื่องผมรู้ แต่ผมโกรธที่พี่บอกว่าเลิกต่างหาก เดี๋ยวก่อนตอนที่แกโกรธเขายังไม่บอกว่าเลิกออกมาก่อน ขอโทษ พี่จะมาโกรธตอนอยู่ที่เขาบอกว่าเลิกตอนที่คอนโดนี่แหละ พี่อย่าบอกว่าเลิกอีกนะ ผมไม่อยากเลิก ก็ไม่อยากจะดูจับผิดหรอกนะเห็นเขารักกันนะ พี่โกรธพี่โมโหพี่ห่วงผมโคตรรักพี่เลย พี่อย่าพูดว่าจะเลิกอีกนะ ผมโคตรไม่อยากเลิกเลย ผมโคตรโกรธเลย ไม่พูดแล้ว ฟิลทำอะไรอยู่อ่ะ ไปอาบน้ำแล้วไปส่งพี่ได้แล้ว ส่งอะไร พี่ไปเรียนไหวเหรอ ผมไม่ให้ไป กัน ไม่ คำ ได้ เปรยว่าเมื่อ วันนี้มี หกหวง ทำควิสลืมเหรอ ผมไปยืมเงินในการซื้อคณะทันตะเลยดีกว่า แล้วบอกอาจารย์ว่าห้ามควิส ไม่ดิ ผมยืมเงินพี่เหนือ แล้วซื้อมหาลัยเลยแล้วกัน พี่ผมรวย เพอเจอ ก็มันไม่อยากให้พี่ไปเรียนอะไม่อยากให้ไป เขามีสอบลูกเขามีสอบลูก ไปอาบน้ำได้แล้ว โอ้ยมาคุมผมทำไมเนี่ย ตัวหวานมาก เนี่ยไปอาบไป เรียนเสร็จกี่โมงครับ ประมาณ6 โมงก็เสร็จแล้วอะแต่คิดว่าต้องเข้าคลินิกคุณพ่อต่อ ไหวหรอ จะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า ไหวประมาณ3 ทุ่มคลินิกก็ปิดแล้ว งั้นเดี๋ยวผมมารับนะ แล้วเดี๋ยวซื้อข้าวเย็นเข้ามาให้ด้วยเลย ตอนนั้นฟิลไม่ต้องไปทำอะไรเหรอ หืม มีซ้อมบอลนี่ พี่เห็นประกาศว่าวิศวะกับแพทย์จะแข่งกันเร็วๆนี้นี่ นี่พี่รู้ด้วยเหรอ ว่าผมเป็นนักฟุตบอลคณะเนี่ยแอบติดตามผมอยู่อะดิ ก็พี่เคยเห็นมันผ่านไง จริงเหรอ นี่ผมดีใจมากเลยนะเนี่ย ดีใจอะไร ไปกลับคณะไปเรียนได้แล้ว แล้วก็ถ้ามีกิจกรรมอะไรอะทำให้เสร็จก่อนนะ จริงๆก็มีแค่ซ้อมบอลอะแต่ว่าอยากมาหาพี่มากกว่า โดดเก่ง ก็รักพี่นะมากกว่ารักเรียน ก็แบบนี้แหละครับ ไปเข้าเรียนได้แล้วครับผม เดี๋ยวเปิดเพลง พี่นั่นแหละ โลกข้างรักให้เหลือ ผม เกิน มาส่งนะ งั้นเดี๋ยวไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ตั้งใจเรียนนะครับ เพียนะ บ๊ายบาย เฮ้ย มาแต่เช้าเลยว่ะ อ้าวแล้วพวกมึงมาทำอะไรที่นี่แต่เช้าวะ เอ้าเข้ามาคณะกูไง ไล่เพื่อนตัวดีกูอะแม่งก็ใช้กูไปเป็นงานเลยต้องมาส่งให้แม่งเนี่ย อะไรวะ คิดว่าเรียนเก่ง มีคนติวให้ แล้วแม่งไม่ต้องเข้าเรียนหรือไงวะ เนี่ย มันเพิ่งส่งข้อความฝากกลุ่มเลคเชอร์ให้ แล้วก็ส่งรูปที่ไปเที่ยวพี่วีให้ด้วย เรื่องเราคัน อว ปา ด ก ชิบหาย แหมว่าแต่เขา มึงเองก็ชอบอวด ทำไมก็พี่อนาน่ารักอ่ะ น่าอวด อวดกันเก่งเมื่อวานมึงยังไปหาเรื่องเขาอยู่เลย มึงลืมแล้ว เฮ้ย เรื่องธรรมดา เรื่องหึงหวงอะแต่มึงอะค่อยๆคุยกันดิวะ มันจะโกรธข้ามวันข้ามคืนไม่ได้นะเว้ย กูดีกันแล้ว รักกันมากกว่าเดิมด้วยโหดกันแค่2 ชั่วโมง เหมือนไส้เนาะ ง้อกันแค่คืนเดียว ไม่ข้ามวันข้ามคืน ข้ามน้ำข้ามทะเลไปง้อแบบเพื่อนพวกมึงหรอก อย่าไปพลาดพิงมันทุกวันเนี่ยนะแม่งไม่โทรมาหากูเรื่องพี่วีแล้วไม่รู้จะไปตามเผือกที่ไหนเลยเนี่ยแล้วมึงจะอยากรู้ไปทำไมฮะเอ้าก็เผื่อเปิดสำนักข่าวแข่งพี่ดิวไงว่าแต่มึง2 คนโกรธกันขนาดนั้นแล้วง้อกันไงวะ ไม่ต้องรู้หรอกมึงอะรู้กันแค่ว่ากูดีกันก็พอละ ดีกันเร็วชิบหาย ตอนอยู่กับกูนี่โกรธเขาเหมือนจะเป็นจะตายอ่ะจริงของมึง ก็กูทนไม่ได้อะแม่ง เอาจริงเว้ยกูโกรธตัวเองมากกว่าโกรธพี่เขาอีก แล้วเหมือนพี่เขาจะยอมกูด้วย โอ้ยหน้าเนี่ยมีความสุขมากสำนึกผิดได้กี่นาทีฮะกูถามกูอยากจะด่าแม่งเมื่อวานกูกำลังจะแดกไอติมของกูอยู่ดีๆแล้วมึงก็โทรมา พอกูไปส่งไม่ยอมให้กูกลับ แล้วพอตอนเมียมันมานะจับมือกูอีกไปจับมือเขาทำไม กูอยากมีเพื่อนอะตอนนั้นน่ะกูกลัวพี่เขาบอกเลิกกูอะดิ แล้วไป กูจะเข้าใจก็ได้ว่ามึงรักเมียมาก จริง แล้วมึง2 คนไม่ต้องไปเรียนกันเหรอวะ ขอยืมเพื่อนอีกนิด วิน ไปกันเถอะมึง ไปเรียนเหรอ ไปซิ่งมาวิศวะเดี๋ยววะไปแล้วพวกมึงนี่นะไปแล้วไป เจอกัน เฮ้ยไม่ผ่านฝากชีดให้มาด้วยโอเคเป็นพลาดเอาละชิบหาย คืนดีกันแล้วไม่ใช่หรอ มาทำหน้าเครียดทำไมเนี่ย จริงๆก็คืนดีกันแล้วแหละ แต่กูคิดมากเรื่องแม่ของมึงกูกลัวแม่กูรับไม่ได้อะ มึง คนเป็นพ่อแม่อะเขาเป็นห่วงความสุขเรามากนะเว้ยเขาอาจจะแค่กังวลกลัวว่าเราจะเสียใจก็แค่นั้นน่ะมึงดูอย่างไอ้มาร์คดิสุดท้ายพ่อแม่ก็ยอม หรือมึงไม่แน่ใจเรื่องมึงกับพี่อนา แน่ใจดิวะ ถ้ามึงแน่ใจแล้วก็มั่นใจว่าเป็นพี่คนนี้แน่ๆมึงไม่ต้องห่วงเรื่องแม่หรอกเดี๋ยวสุดท้ายเขาก็ยอม ก็คนมันกังวลนี่หว่า อย่าไปกังวลมึง ห่วงเรื่องซ้อมบอลดีกว่าปะหรือมึงไม่ได้ลงเป็นตัวจริง ก็ไม่ได้เป็นตัวจริงหรอก แต่ก็ต้องซ้อมอยู่ดีวะ มึงแต่จังหวะเตะบอลนี่แหละมึง สาวกรีดตึมชัวร์พี่อนาต้องชอบมึงมากขึ้นแน่ เหรอวะ ๆเรื่องแม่มึงอะเอาไว้ก่อนโฟกัสเรื่องเตะบอลก่อนดีกว่ามึง กูเชื่อมึง เชื่อง่ายมาก
กินเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ รีบกิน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 มึงนี่นะ มาก็ช้าแล้วยังจะกินอีก รีบกินเลยค่ะ ว่าแต่กู มึงก็กินเหมือนกันอ่ะ กินมาเถอะนะ อุ้ยน้ำซุป โอ้ย เฮ้ยมึง มันโดนกู กูขอโทษว่ะ มึงไม่ได้ชูปะ มีแบบ อะไรของพวกมึงเนี่ย กูไม่ได้ตั้งใจปะวะ เอาอันนาทำไมรอยมึงเต็มตัวเลยอ่ะ อ๋อ มึ นี่ ง ก็ รี เป็น บพามันไปเข้าห้องน้ำเลยนะไป นึกว่าเป็นรอยของเขาเองจริงๆนะเนี่ย ไม่คิดว่าจะเป็นรอยที่เกิดว่าสื่อถึงการดูดอะไรอย่างเงี้ย เห็นร้อยแต่ตอนอยู่บนเตียงแล้วไงแต่ไม่ได้พักอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้เป็นไงมึงเหนื่อยปะไม่ ทำเซียนตลอดแม่งเลย ชิว ไอ้ชาแล้วนี่มึงจะไปกินข้าวที่ทันตัดแล้วค่อยกลับมาปะเดี๋ยวกูถามพี่อนาก่อน แต่กูว่าไปก็ดีนะ จะได้ชวนเพื่อนพี่เขามาดูบอลน่ะ ก็ดี เพื่อนบอกไม่สบายกายไม่สบายใจ กายไม่ไหว แต่ใจแดงมาก with Anna Future พี่อนาไม่สบายตรงไหน รับหมอไปตรวจไข้ไหมครับ วิศวะตรวจแล้ว มึง วิศวะมีสาขาตรวจไข้ตั้งแต่เมื่อไหร่ กูจะตกงานไหม วิศวะตรวจแล้ว วิศวะก็กัดด้วย คิดดีไม่ได้เลย เป็นไรมึง เหมือนพี่อนาถอดเสื้อว่ะ ใช่เหรอ เดี๋ยวกูถามก่อน ทำไมเร็วจัง ยิ่งกว่าดิวเดลี่ น้ำบะหมี่ของกายมันหกใส่เลยต้องถอด ใส่เสื้อคลุมของกาย สรุปถอดจริงเหรอ เดี๋ยวกูกลับไปเอาเสื้อพี่เขาก่อนนี่ว่าเข้าช้านะ ห่วงแหละห่วง เพื่อนกู คลั่งรักสุด ฟิล ไปเปลี่ยนเสื้อ เห็นอีกแล้ววนเห็นอีกแล้วใครจะมาเห็นร่างกายคนนี้ไม่ได้ ทำไมทำหน้าดูขนาดนั้นเนี่ย ก็ดูพี่ดิไปเปื้อนไงให้เขาเห็นรอยอ่ะ ก็มันรีบถอดอะมันร้อน กลางโรงอาหารเลยเหรอ ใครเห็นบ้างวะเนี่ย ก็ไม่ได้ถอดตรงนั้นเลย ไอ้กายมันก็เช็ดๆแล้วมันก็เห็นอะฟิลทำไปเยอะเองเนี่ย ผมไม่รู้จะรู้สึกอะไรก่อนดี ระหว่างโกรธพี่กาย หรือว่าเขินเพราะหน้าพี่ตอนนี้ ไม่ต้องพูดเลย ฟิลทำอะ ก็ดีแล้วป่ะที่ทำอ่ะ ไหนมาดูดิ โดนตรงไหนหรือเปล่า ไม่มีเหล้าทายาแล้วด้วย ดีที่เสื้อเก่ามันไม่บางมากอะ อย่างนี้ผมก็จูบตรงที่เป็นแผลแรงๆไม่ได้แล้วดิ เด็กหื่น ใครจะมาให้จูบ
ก็พี่ไง ไม่คุยด้วยแล้ว แต่การจะเป็นร้อยมันยากมากเลยนะ มันต้องแรงมากจริงๆ พูดเลย มึงว่ามันจะเสร็จยังวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ นานจัง โอ้โห นี่เด็กมึงกลับไปเอาเสื้อกาวให้เลยเหรอ ไม่ใช่เด็กกู แฟนกู ทุ่มเทสุด หมายถึงฟิลเหรอ หมายถึงมึงอะค่ะ อ่ะ พูดแฟนได้เต็มปากเต็มคำเลย แล้วนี่กินน้ำอะไรไหม ไม่เป็นไรอ่ะ พอดีว่าตอนบ่ายยกคลาสเดี๋ยวให้กินก็ได้ ใช่เหรอด่วนมาหรือตอนบ่ายยกคลาสเอาดี ได้ดิ เดี๋ยวผมพาไป มึงว่ากูควรมีผัวยังวะ วันมีนานแล้ว กูก็ด้วย แล้วถ้าเกิดกูอยากได้แฟนเหมือนน้องฟิลกูต้องไปหาที่ไหนวะ ข้างอาณา ข้างอนาจะมีเหมือนน้องฟิล ข้างอาณาจะมีฟิลแต่ข้างมึงไม่มีใคร มึงเลิกเออเจอได้ละโอเค พวกพี่ตลกกันจังครับ เหมือนอยู่กับพี่ที่คณะเลย ถึงพวกพี่จะตลก แต่ว่าต้องการรักแท้ตลอดนะคะ เดี๋ยวพี่พอลล่าก็มีครับ นี่ไง มันต้องให้กำลังใจกันแบบนี้ เดี๋ยวก็มีแปลว่าเรียนจบ แรงมาก ตบปากค่ะ เห็นว่าวิศวะมีแข่งบอลนี่วันไหนอะแล้วฟิลได้ลงปะ ก็อีก2 วันนะครับ อย่าลืมมาดูผมด้วยนะ วันนั้นเรียนหนักด้วยดิ ๆ เป็นเพื่อนเป็นทำหน้าเหมือนเพื่อนเลย หรอ ปั่นไส้ เดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วไปเลย ทุ่มเทมาก อ๋อ ทุ่มเทกับการ ขอ เรี บ ยน คุณนิดาแทน ทุ่มเทกับการดูผู้ชายค่ะ มึงไม่ไป ไป น้องฟิวเดี๋ยวพี่จะรีบเรียนแล้วก็รีบไปเชียร์เลยนะคะ ขอบคุณพอลล่านิดา พอกันเนี่ยมึงสองคนน่ะ ไปด้วยนะพี่อ่ะ ไปไหนอ่ะ ก็ไปดูผมแข่งบอลไง ได้เดี๋ยว ไปพี่พูดแล้วนะ เดี๋ยวลงไปซ้อมพี่ โอ้ย ฟิล คุณชายฟิลมาโคตรสาย ได้ชุดเก่าเลยเป็นไงมึง แล้วไง พี่นาจะมาปะเนี่ย พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมา แต่คบกันมาตั้งนานแล้วทำไมยังเรียกพี่อยู่วะ แล้วจะให้กูเรียกอะไร ที่รักนี่หรอ ก็ไม่รู้ดิ มันก็ต้องมีอะไรพิเศษหน่อยปะ พิเศษแบบอาตีปะอาตี เนี่ยไงเนี่ยเดี๋ยวพี่เขามาฟันมึงหัวแบกกูไม่ช่วยนะเว้ย เฮ้ย กูมีไอ้เจมส์กับไอ้วินอะคอยเป็นพยานในเหตุการณ์เว้ย พวกกูอะบริสุทธิ์ใจ บริสุทธิ์มึงอ่ะเริ่มแซวมันก่อนเลย ไม่ช่วยกูเลยวะ คอยดูนะ กูจะยุให้เลิกกัน แล้วให้มาจีบพี่นาดีปะ โอ้ ไอ้มาร์กอะนะ จะมาจีบพี่อะนะ บอกให้มันโผล่หัวมาเจอพวกเราก่อน ก็มาอยู่แต่กับพี่วีอ่ะมึง กูก็เลยไม่กล้าไปยุ่งกับมันอ่ะ แต่มึงกล้ามากวนกู แน่นอน เฮ้ยมึง แต่กูว่าเนี่ยพี่นาแม่งสเปคทุกคนบ่วะขนาดกูอ่ะ กูยังชอบเลย จริงมึง คนอะไรวะ โคตรน่ารักเลยอ่ะ แฟนกูครับ พวกมึงอ่ะ นิสัยไม่ดี เดี๋ยวกูจะฟ้องแฟนมึงด้วย อะไรวะ กูก็แค่คิดปะวะ ก็พี่เขาน่ารักอ่ะ พี่เซลเฉยอะมึง แล้วคนน่ารักคนนั้นอะก็เป็นแฟนกูจริง ๆ ด้วย เอาเถอะ กูพูดหลายรอบแล้วครับมึงก็ไม่น่าอวดพี่นากับเพื่อนแบบนี้บอกว่าวะถ้าพี่เขาไม่ได้ยินจะคิดยังไง พี่เขาจะคิดอะไรวะ มึงอ่ะ คิดบ้างดิ อย่างงี้มันก็เหมือนมึงจีบพี่เขาเป็นแฟนเพื่อไว้อวดเพื่อนเลย โอ้ย มึงอะคิดมาก พี่นาเขาไม่คิดอะไรหรอก กูอะคิดมาก แต่มึงอ่ะ
หัดคิดบ้างโอ้มึงเลิกเล่นกันได้แล้วส่วนมึงอ่ะไปซ้อมเลยครับไป ก็แม่งอ่ะพูดให้กูคิดมาก กูแค่ล้อเล่นเปล่าวะ กูขอโทษแล้วกัน กูไม่น่ายุ่งเรื่องของมึงหรอก เฮ้ย กูไม่ได้โกรธ มึงไปหาแฟนไป แกะเชื่อมโยงมึงเต็ม150แล้วชิบหายเอ้ย เก็ดเชื่อมโยงก็มานี่ดูเขาหน่อย อยากเตะบ้างวะสุดได้วะอยู่บริหารเฮ้ยฟิลวันนี้มึงเล่นหน้าคู่กับไอ้นัทนะครับ พี่ งั้นเราทิ้งหลังไว้3 ที่ใช่ป่ะก็ตามที่คุยไปเนาะ ใช่เน้นเกมลุกไง โอเค งั้นพวกมึงก็เบาๆนะเว้ย น้องเขาตัวเล็กกว่า ขนาดอะไรวะ แพ้แต่ดิหวาน ปวดมาเจอได้ไงวะพี่ ๆก็วีดิมันไปจับฉลากมาเมื่อวันนั้นน่ะ แม่งจับไว้แล้วก็มาช่วยเตะด้วย ก็มันบอกแล้วไงว่าจะช่วยจับไงแต่มันก็ช่วยจริงกันแหละ อย่าประมาทเขาดิพี่ เขาไม่ใช่เล่นๆนะ เห็นไปวนๆคณะหมอเนี่ยกลัวกันทุกหมอเลยเหรอครับ ไม่ต้องห่วงครับ อันนี้ไม่ใช่ทันตะ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นมาพี่ แต่ผมไม่อยากให้พี่ประมาทเขาไง พวกกูก็ไม่ประมาทหรอกก็แค่เตะๆยิงๆเข้าไปจบวันนั้นกูเห็นพี่เขาลงรูปเสื้อมึงด้วยว่ะอิจฉาว่ะกูนี่ดูไม่ออกเลยว่าใครหลงใครมากกว่ากันนะฮะ พี่จะมาโฟกัสอะไรเรื่องผมเนี่ย พี่ต้องดูเกมป่ะ ก็เรื่องมันฮอตสุดแล้วไงตอนเนี้ย ไปช่างมันมาทวนแผนกันอีกรอบดีกว่า มา มาเลยเว้ย มาเร็วเลยเว้ย ก็เดี๋ยวนะเว้ย ยังไม่ทันแข่งเลย ไอ้นัทเดี๋ยวมึงเล่นหน้าคู่ไอ้ฟิลเหมือนเดิมนะเหมือนที่คุยกันไว้แล้วมึงวิ่งแซงขวาไปโอเคไหม โอเค ไอ้2มึงทิ้งหลังได้ใช่ไหมสบายรู้เอ้า มึงดูน้องมึงนู่น เฮ้ยไอ้ฟิลมึงมีสติไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยฮะไหวปะเนี่ย เอ้ยผมตั้งใจสุดแล้วพี่ หันหน้ามาดิ ฟิลมองหน้ากูมึงมีสติไหมถ้าไม่มีกูจะได้ให้เจ็ตลง จริง นะ คือผมไหวพี่นาบอกว่าผมมาเก่งจะตาย แค่ลงมาแล้วยิงประตูให้ได้อะแค่เนี้ยง่าย เฮ้ย ไปพร้อมแล้วก็ลงได้แล้วก่อนที่เขาจะตัดสิทธิ์ มางั้นเดี๋ยวเรามาวิ่งกันหน่อยมาเร็วมา1 2 3วิ่งมาเฮ้ยมาลงไปลูกหมาวิ่งอย่าหยุดเฮ้ยฟิวมึงไปเก็บได้แล้วเพื่อนเราไปถึงสนามแล้วเนี่ย ๆ โอ้ยเนี่ยผมไปมาเนี่ยได้กำลังใจมาเต็มเลย ถ้ามึงยิงไม่เข้านะกูจะสั่งซ่อมไปไปฝั่งหมอมีทศกัณฐ์ด้วยทศกัณฐ์ยิงเข้ารัวๆเลยว่ะหรือว่าหมอตัวเล็กๆไงฟิลลูกไม่เห็นอย่างนี้ได้ทั้งลูกเลยฟิลยิงเลยยิงเองดีกว่ารออะไรเนี่ยแค่นั้นแหละว้าวฟิลอีฟิล ข้างรักสุด อะไรมึงอะฮะมองกูนี่คุยกับกูก่อนลงไปตกลงกันว่าไงฮะทำไมมึงไม่ยิง ผมพยายามแล้วนะพี่ ผมยิงตั้งลูกนึงแน่
ค่ลูกเดียวไอ้ฟิลมึงบอกว่ากูจะให้2ผมทำไม่ได้ ทำไมมันจะทำไม่ได้วะฮะกูเห็นนะเว้ยว่าหน้าโกอย่างโล่งมึงก็จ่ายอยู่นั่นแหละจ่ายเก่งจริง พี่นาเขาไม่ให้ท ๆฮะแล้วพี่นาเกี่ยวอะไรด้วยวะ ำก็พี่นาเขาไม่ให้ผมโชว์หล่อถ้าผมยิงเข้า ผมก็จะหล่อผมก็เลยไม่ทำ คือ มึงจะบอกพวกกูว่า ที่มึงไม่ยอมยิงเนี่ยเพราะมึงกลัวว่ายิงแล้วจะหลอกแล้วถ้าเกิดหลอกไปแฟนมึงก็จะหวังใช่ไหมเป็นกูเบิร์ดกันหลงมาสักทีเอามึงมาทำไมเอามาเตะมาทำไมเนี่ย สุดๆไปเลยครับ ดี เดี๋ยวกูสั่งซ่อมแม่งเลย พี่ไม่เห็นแก่ความรักของผมหน่อยเหรอวะ กูไม่เห็นหรอกความรักมึงอ่ะ กูเห็นแต่มึงไม่ยิง โหพี่กล้าครับ ไม่ต้องมาอ้อนกูเลย นอกจากจะได้ตีแล้วเนี่ยนู่นเดี๋ยวพี่นางอนมึงด้วยแน่ไป โหดงั้นจะสั่งให้ทำอะไรอ่ะ งั้นเอางี้มันรักแฟนมันมากใช่ไหมให้มันไปวิ่งรอบสนามแล้วตะโกนชื่อแฟนมันไปด้วยดีกว่า ดี งั้นมึงไปเลย เอาจริงดิพี่ หรือมึงจะไม่ทำอ่ะ ทำก็ได้ ดีครับน้องชาย เริ่มได้เลยครับ แต่เขาจะเตะคู่ถัดไปแล้วนะพี่ มึงไม่ต้องลีลาไปได้แล้วไปฟิววิ่งไปเร็วตะโกนด้วยเฮ้ย แฟนผมเชื่อนาครับ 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 ไม่ได้ยินเลยเว้ยดังๆไอ้ฟิว แฟนผมเชื่อนาครับแฟนผมเชื่อนาครับ นี่ทำต่อไป แฟนผมเชื่อนาครับ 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 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แฟนฟิลชื่ออันนาแล้วแฟนอันนาชื่ออะไรคะ ก็ชื่อฟิลไง โอ้โหประกาศมากนี่ก็ทั้งโลกแล้ว เกินไปละ แฟนผมเชื่อนาครับ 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 มา ผมเช็ดให้ รู้นะว่าจะหอมอ่ะ โห พี่อะรู้ดีไปหมดเลย แกล้งมันไม่รู้บ้างก็ได้ สบายจัง นี่ไง ผมอะดูแลพี่ นี่คือทวงบุญคุณเหรอ ทำไมน่ารักจังวะ ก็ น่ารักเพราะว่าฟิลจะได้รักพี่คนเดียวไงทำได้ปะล่ะ ผมก็รักพี่คนเดียวครับ แบบนั้นเลยแล้ว เฮ้ย พี่อนา ช่วยหน่อยดิ จะให้โกนหนวดให้เหรอ โห แค่นี้เองเดาไม่เห็นยากเลย ไอเด็กนี่ เดี๋ยว ทำไมอ่ะ โกนหนวดแค่นี้เองจะไม่โกนให้หรอ ก็จะโกนให้แหละ แต่ว่า
ต้องได้จูบซะก่อน ฟิวเช้าแล้วนะขอแค่นาทีนะ5 นาทีจริงๆนะ ฟิล เอาแม่เผลอ ฟิว ตาฟิล ตึงตึง แม่ นี่เหรอ คนที่ลูกชอบ สวัสดีครับ ผมชื่ออนาครับ เรียนที่ไหน ลูกเต้าเหล่าใคร แล้วมาอยู่กันแบบเนี้ยพ่อแม่ไม่ว่าเหรอ แม่ ผมเรียนทันตะครับ พ่อเป็นหมอฟัน ผมคบกับฟิลนานแล้วครับ พ่อแม่ก็รู้ด้วย รู้แล้วก็ปล่อยมาแบบนี้เหรอ อุ้ยแรงมากอ่ะ ยังเด็กกันอยู่ทั้งคู่เลยนะ มาอยู่กันแบบเนี้ยจะเรียนจบไหม แม่ พี่เขาอยู่ปี 5แล้ว แล้วนี่ถ้าแม่ไม่มา ผมก็จะไปส่งพี่เขาที่คณะแล้ว หรอ แม่เดินเข้ามา แม่ยังเห็นแล้วนอนกอดกันอยู่เลย ไม่ไปร่ำไม่ไปเรียน แม่ ผมบอกแม่ไปแล้วว่าคบกับพี่เขาอยู่ ถึงพ่อแม่จะไม่ยอมรับ ลูกก็ยังจะคบเขาอยู่ใช่ไหม แม่ครับ ผมรักพี่เขาจริงๆนะ มันยากนะ ที่จะให้แม่ยอมรับ อืม ฟิลไม่เคยเป็นแบบนี้ ฟิลเข้าใจแม่ใช่ไหม เข้าใจแม่อยู่นะ ผมรู้ แต่ตั้งแต่ผมบอกแม่ไปตอนนั้นน่ะจนถึงตอนเนี้ย ผมก็ยังรักพี่เขาอยู่ ขอเวลาให้แม่สักพักนึงไหม ผมรักพี่นายจริงๆนะครับ แล้วนี่มีเรียนไม่ใช่เหรอ หรือยังไงไม่ไปแล้ว อ๋อ ไปครับ ผมจะไปส่งพี่นาที่คณะครับ ไม่ต้องอยู่กับคุณแม่ก็ได้ ลูกฉันดื้อมาก เอารถแม่ไป แล้วไปแต่งตัวดีๆก่อน ไปส่งเสร็จแล้วก็รีบกลับมา แม่จะรอ ครับแม่ โอเคครับ อ
ถือว่าเปิดให้ครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่ได้ห้ามไม่ได้ดุอะไรขนาดนั้นยังเปิดให้ฟังอยู่นะอาณาพี่รักฟิลนะ รักมาก ผมรู้ ผมก็รักพี่มาก แล้วก็จะไม่เลิกกับพี่ด้วย คุยกับแม่ดีๆนะ อย่าขึ้นเสียงใส่ ท่านรักฟิลมาก พี่กินข้าวทันปะปวดหัวหรือเปล่า พี่อยากไปเรียนแล้ว ผมขอโทษ ขอโทษที่ทำให้พี่รู้สึกแบบนี้ ขอโทษที่ทำให้พี่ไม่สบายใจ แล้วก็ผมขอโทษที่ผมทำอะไรให้พี่ไม่ได้เลย ฟิลทำดีแล้ว แค่นี้พี่ก็รักฟิลมากแล้ว ผมก็รักพี่มาก แล้วก็จะไม่เลิกด้วย อย่าคิดมาก ตั้งใจเรียน เลิกแล้วโทรหาผมนะ ให้น้องก็บอกพี่ว่าตั้งใจเรียนตลอด เอ็นดูอยู่นะ จะมารับจริงๆใช่ไหม มาแน่นอน อาณาอดทนและเชื่อใจผม พี่รักฟิลมากนะ รู้ใช่ไหม ผมก็รักพี่มาก ไม่เป็นไร ไม่ร้องนะ กิจกรรมกอดติดจอไปกับซีรีส์ฟิวเจอร์วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผม เพียงทวิตฉากที่ประทับใจพร้อมเหตุผล และติดแฮชแท็กของซีรีส์ในแต่ละสัปดาห์ ผ่านทางทวิตเตอร์1ข้อความที่โดนใจทีมงานที่สุด รับไปเลยหนังสือนิยายพร้อมลายเซ็นบูมบิ๊กบูมทุกสัปดาห์ ฟิล เอา พี่นะ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ผมไม่ได้คิดอะไรกับมัน มันเป็นเพื่อนผม อีก มัน แล้ แค่ ว ตอบผมเอง มันหาเรื่องอีกแล้ว พี่เข้าใจ มึงก็ทำไปแล้วอ่ะ ก็รอดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อ นี่เขาทำให้ลูกเจ็บอีกแล้วหรอ ฟิลทำให้พี่มีความสุขนะ แต่พี่อาจจะไม่ใช่ความสุขของฟิล ความรักหนอความรัก ความรักของเด็กหนอความรักของเด็ก โอเคครับก็ EP นี้เนาะก็เรื่องราวมันก็เหมือนกับตอนแรกทะเลาะกันเนาะงอนกันด้วยเรื่องของมีแฟนเก่ามาเนาะพัวพันแล้วก็คืนดีกันอย่างรวดเร็วนะครับผมโดยการที่เหมือนกับว่า
หอมหน่อยขอคืนดีหน่อยบอกว่ารักหน่อยมีอะไรกันด้วยนะครับผมเลยก็กลับมาคืนดีกันทุกอย่างก็เหมือนจะไปด้วยดีเนาะแต่จะเห็นว่ามันจะมีเรื่องนึงที่มันเป็นเรื่องของความหึงหวงของทั้งสองคนน่ะอยู่ตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวฟิลหึงหวงพี่แอนนาหึงหวงฟิลนะครับผมก็จะมีความหึงหวงอยู่แบบเหมือนเป็นคนข้างรักทั้งคู่ต่างคนต่างข้างรักกันละกันซึ่งพออยู่นี่ก็มีประเด็นครอบครัวขึ้นมาคือครอบครัวของฟิลนะครับที่เหมือนกับว่าครอบครัวฝั่งของแอนนาค่อนข้างจะยอมรับฟิลแล้วแหละแต่เขาก็ปล่อยให้ลูกเขาแบบมีความรักไปมีชีวิตของเขาไปนะครับผมโดยที่ไม่ได้เข้ามาแทรกแซงในตรงนั้นถ้าสมมติว่าไหนลูกเจ็บปวดมาหรือลูกผิดหวังมาก็พร้อมจะซัพพอร์ตอยู่ข้างๆแต่ก็คือปล่อยให้ลูกมีเส้นทางชีวิตของตัวเองนะอันนี้เข้าใจได้เพราะเขาเคยเห็นว่าลูกเขามีความรักหลายๆครั้งมาก่อนหน้านี้แล้วเขาก็ปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะเห็นตัวอย่างใน EP หน้าว่าเดี๋ยวเจ็บมาอีกแล้วพ่อแม่ความซัพพอร์ตอีกแล้วนะครับอยู่ข้างๆกันอะไรอย่างงี้ทีนี้กลับมาที่ตัวฟิลเนี่ยฝั่งของพ่อแม่เขาเนี่ยจะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าฟิลมีรสนิยมแบบนี้หรือชอบอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์พ่อแม่มากพ่อแม่ก็จะมีความช็อกอยู่พอสมควรโดยเฉพาะคนแม่เนี่ยก็คือจะมีความช็อกอยู่ว่าลูกฉันเป็นอย่างนี้จริงหรอมันไม่มีทางแก้แล้วจริงหรอเราเข้าใจในโมเมนต์ของคุณพ่อคุณแม่นะบางทีเราไม่สามารถจะให้คุณพ่อคุณแม่ยอมรับเลยตั้งแต่นาทีแรกนะครับเพราะบางทีต้องเข้าใจนะบางทีเราสำหรับพวกเราเองนะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาในชีวิตของเราเรายังไม่สามารถจะยอมรับมันได้ในตั้งแต่ครั้งแรกเลยถ้าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ได้คาดหวังไว้ด้วยหรือมันเป็นอะไรที่มันผิดไปจากที่ว่าเราหวังไว้เรายิ่งยอมรับผลของมันไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต่างกันครับคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะเป็นคนเหมือนกันมีจิตใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีความผิดหวังในความคาดหวังของเขาเหมือนกันทีเนี้ยถามว่าความผิดหวังนั้นเขาแอคชั่นยังไงเขาไม่ได้แอคชั่นเหมือนกับว่าเขาโกรธเขาเกลียดหรืออะไรนะเขาก็ต้องทำใจแหละเขารู้แต่เขาก็มีคำพูดของเขาบางทีอาจจะเชื่อเฉือนทำให้รู้สึกว่าทำให้คนฟังอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่ได้ยินมาก็ได้แต่ต้องเข้าใจว่าในความเป็นเขามันคือความที่เขาก็ไม่พร้อมจะเปิดรับเรื่องนี้เหมือนกันแต่เขาก็ทำดีที่สุดแล้วในตอนนี้ที่ยอมจะเปิดรับมันได้อย่างน้อยเขาไม่ได้ตัดออกไปเลยหรือบอกให้ลูกเลิกเลยแต่เขายังปล่อยให้ลูกได้มีโอกาสหรือพื้นที่ในการตัดสินใจยังมีการเอากุญแจรถไปให้ลูกขับรถส่งไปหาให้แฟนเขาอีกความรู้สึกคือแค่นี้ถือว่าโอเคมากๆแล้วสำหรับพ่อแม่ในการเปิดในครั้งแรกๆนะครับผมซึ่งเราก็ถือว่าต้องรอดูต่อไปแหละว่าคุณแม่จะทำยังไงซึ่งในฐานะของลูกก็เหมือนกันก็คงต้องมีเวลาเขาเรียกว่า gracing period นะครับผมให้หรือพ่อแม่ได้มีเวลาในการนั่งคิดหรือนั่งรู้หน่อยว่าตัวเองคิดยังไงกับเรื่องนี้ตัวเองเห็นยังไงกับเรื่องนี้ให้เวลาเขาได้ตกผลึกความคิดนิดหนึ่งแต่โมเมนต์มันก็มาถึงตัวลูก2คนเนี่ยตัวลูก2คนรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเริ่มสั่นคลอนแล้วรู้สึกว่ามันจะไปต่อได้ไหมฟิลเขารู้สึกว่าเขาพยายามจะปลอบใจพี่เขานะว่าผมรักพี่นะพี่ไม่ต้องห่วงนะส่วนพี่เขาก็เหมือนกับแบบกลัวไงกังวลไงคือเขามีความรักที่ผิดหวังมาเรื่อยๆเขากลัวว่าความรักครั้งนี้มันจะผิดหวังอีกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลัวว่าไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกเลยเนี่ยก็พยายามจะประคับประคองความรักให้มันดีที่สุดก็เลยมีความกังวลในใจลึกก็เลยมาสู่แบบว่าเป็นโมเมนต์ของการที่ต้องเสียน้ำตากันรู้สึกว่ากลัวว่าความรักมันจะไปไม่รอดอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายวันเมื่อกี้ตัวอย่างตอนต่อไปก็กลับมาอีกแล้วคือปัญหาของมันคือการหึงหวงกันอีกแล้วมันเป็นได้2 เวย์นะครับ1คือบางทีรสนิยมบางอย่างมันไม่ถูกต้องกันหรือว่ามันไม่ถูกแบบแมทชิ่งกันนะครับมันไม่สัมพันธ์กันหมายความว่าบางคนขี้หึงมากๆกับคนที่ไม่ขี้หึงเลยหรือคนที่ไม่คิดอะไรมากเลยบางทีมาเจอกันนะครับถ้ามันปรับตัวหากันไม่ได้โอกาสเลิกกันสูงมากมันเป็นคนที่ต่างกันนะครับนิสัยต่างกันรสนิยมต่างกันวิธีคิดแตกต่างกันอันนี้เคยเจอแฟนที่ขี้หึงมากเหมือนกันบางทีมันก็ลำบากกับชีวิตเหมือนกันนะฮะยิ่งเราเป็นคนฟรีดอมเราเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่าไม่รักอิสระขนาดนั้นนะแต่เป็นคนที่รู้สึกว่าบางทีเรามีขอบเขตอยู่แล้วนี่คือเพื่อนเรานี่คือคนสนิทเรานี่คือแบบไหนเรารู้ในการแยกแยะสิ่งนั้นแต่เราพยายามจะทำให้น้อยที่สุดแล้วในการทำให้แฟนเราหึงน้อยที่สุดแต่สุดท้ายก็ยังหยุดการหึงนั้นไม่ได้บางทีมันก็ต้องเลิกกันนะครับบางทีมันแบบมันไปต่อกันไม่ได้จริงๆเพราะว่าด้วยความที่เขาขี้หึงมากถามว่าเขารักเราไหมเขารักเราแต่การที่รักกันนะครับมันไม่ใช่การที่เราจะเอาความคิดของเราไปใส่คนอีกคนนึงทั้งหมดมันต้องมีพื้นที่ให้กันบ้างมีสเปซให้กันบ้างมันต้องเข้าใจอีกฝ่ายนึงบ้างความรักมือความเข้าใจอีกฝ่ายนึงนะครับไม่ใช่เอาความคิดของเราหรือเอาไม้บรรทัดของเราไปวัดอีกฝ่ายนึงไม่ใช่ให้อีกฝ่ายนึงมาทำตามที่เราคิดทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดใจให้กว้างแล้วยอมรับอีกฝ่ายนึงในความเป็นตัวตนเขาด้วยเชื่อใจเขาด้วยมั่นใจเขาด้วยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าบางทีพอมันเป็นการที่มันหึงกันมากๆบางทีมันเหมือนความเชื่อใจมันค่อยๆหายไปครับมันก็อาจจะต้องเลิกกันได้ก็อีกเคสนึงของการที่หึงกันอีกฝ่ายหนึ่งก็ยอมแหละก็ยอมลดยอมเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็รักเรามากแล้วพยายามจะลดแล้วแหละพยายามจะป้องกันทุกวิถีทางแต่ยิ่งป้องกันมันยิ่งเหนื่อยนะฮะเพราะทำไมรู้ไหมมันผิดจากความเป็นตัวเราครับตัวเราเป็นคนที่สกินชิปกับเพื่อนเป็นคนกอดเพื่อนเป็นคนทัชเพื่อนเป็นคนคุยกับเพื่อนแล้วอยู่ดีวันหนึ่งต้องห้ามทุกอย่างเลยทำไม่ได้มันคงไม่ใช่ในเร็ววันที่จะทำได้ทันทีถูกป่ะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีอะไรแบบนี้อยู่ซึ่งถามว่าทำดีที่สุดแล้วไหมทำดีที่สุดแล้วแต่บางทีมันอาจจะไม่พอสำหรับอีกคนนึงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องกลับมานั่งคุยกันว่าจริงๆแล้วคนที่ควรลดควรจะเป็นอันนาหรือเปล่า
เพราะอันนานี่เหมือนจะปิดกั้นเลยนะฟิลห้ามทำนู่นฟิลห้ามทำนี่ฟิลแม้แต่เตะบอลเข้าเส้นเข้าโกยังไม่ได้เลยเพราะว่าเข้าโกเดี๋ยวคนอื่นกรี๊ดจะไม่พอใจคือเราว่าสำหรับเรานะในความสัมพันธ์เนี่ยมันเยอะเกินไปมากๆด้วยแล้วมันทำให้ตัวฟิลไม่เป็นตัวของตัวเองเราว่าความสัมพันธ์ของอันนาบางทีต้องยอมรับความจริงในบทตัวนี้เหมือนกันว่าไม่ได้เชียร์2คนนี้เต็มที่นะแต่สำหรับเรารู้สึกบทแอนนามันมีความเป็นความคิดตีกรอบที่ทำร้ายตัวเองพยายามจะพูดแบบนี้นะหมายความว่าคุณมีความคิดในการที่คุณต้องแบบตีกรอบสี่เหลี่ยมเกินไปว่าคนที่เป็นแฟนคุณต้องเป็นแบบนี้คนที่จะรักคุณต้องเป็นแบบนี้ถ้าไม่ใช่แบบนี้แปลว่าไม่รักคุณมีความหึงหวงที่มากเกินไปคือคุณมีเงื่อนไขในความรักของตัวเองมากจนเกินไปแล้วสุดท้ายคุณเอาเงื่อนไขนั้นมาเป็นเกณฑ์ในการทำให้คุณผิดหวังนะฮะทั้งที่จริงชีวิตของคุณมีเรื่องอื่นต้องโฟกัสเนาะเรียนทันตะก็ต้องเรียนนู่นนี่ก็ต้องทำแต่คุณเอาความรักมาเป็น priority หรือเป็นลำดับแรกๆในความสำคัญในชีวิตของคุณมากจนเกินไปรวมถึงว่าคุณตีกรอบเงื่อนไขความสุขของคุณมากเกินไปอาจจะเพราะเขาเคยผิดหวังมาเยอะเขาก็เลยตีกรอบเยอะซึ่งมันเป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งแหละมันทำให้คนเราที่เหมือนกับว่าเวลาเราผิดหวังอะไรมาเราไม่อยากจะให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นอีกไม่อยากเจอคนแบบนี้อีกมันก็ตีกรอบขึ้นไปเรื่อยจนเราลืมเปิดใจว่าคนนั้นที่เราเจอมามันไม่ดีมันอาจจะไม่ใช่แบบทุกคนก็ได้แล้วคนที่ทำแบบนี้เหมือนกันก็อาจจะไม่ใช่คนที่นิสัยเหมือนกันก็ได้มันพอมันตีกรอบตัวเองมากเกินไปมันกลายเป็นว่าดูสิแฟนทำอะไรก็ไม่ได้หึงหมดนะครับผมแฟนจะไปซบไหล่เพื่อนก็ยังไม่ได้ก็หึงหมดนะฮะคือบางทีมันต้องเผื่อใจและมันต้องเข้าใจด้วยครับแล้วบางทีแฟนอุตส่าห์จับมือเชื่อมั่นกอดกันแล้วในรถเนาะว่าเราเป็นแฟนกันเรารักกันน่ะแต่พอไปเห็นเหตุการณ์นั้นอีกก็กลายเป็นอารมณ์ทำให้ต้องมาเลิกกันอีกแล้วพอมาเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราเป็นคิดเองเราคิดมันเองเราคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นเองเราคิดว่าเขาจะไม่รักเราแล้วคิดว่าเขาเอาใจออกไปจากเราแล้วสุดท้ายก็กลับมาเป็นความทุกข์ของเราเองแล้วกลับมาร้องไห้เองให้พ่อแม่ปลอบให้พ่อแม่รู้สึกว่าเธอเสียใจอีกแล้วเขาทำเราเสียใจอีกแล้วใช่ไหมซึ่งบางทีไอ้ที่เขาทำเราเสียใจมันคือความคิดของเราเองหรือเปล่าบางทีเขาไม่ทำอะไรเลยก็ได้เนี่ยรู้สึกว่าตัวแอนนามันติดกรอบความคิดแบบนี้อยู่ตัวฟิลก็มีบ้างแต่ไม่ได้หนักเท่าแอนนาฟิลก็มีนิดๆเหมือนกันก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันว่าเขาจะออกไปทางไหนนะฮะแต่คิดว่ามันคงออกไปทางแฮปปี้เอนดิ้งแหละคงจะมีวิธีการพูดอะไรบางอย่างให้พี่แอนนากลับมาเชื่อมั่นหรือเชื่อใจในตัวฟิลมากขึ้นแต่เราบอกว่าในความคิดแบบนี้บางทีนะบางครั้งนะเพราะมันเกิดในชีวิตจริงนะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมอาจจะหายกันไปเลยอาจจะเลิกกันไปเลยยิ่งสมัยเนี้ยมันแบบเลิกเร็วชอบเร็วคบเร็วทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันโอกาสความอดทนมันต่ำมากๆในการที่จะรอคอยใครบางคนแบบนี้นะครับผมพอพูดถึงเรื่องคู่นี้ก็คบกันเร็วเหมือนกันชอบกันเร็วเหมือนกันทุกอย่างมันปุบปับแล้วมันเร็วมากๆนะฮะมันเหมือนคนข้างรัก2คนน่ะเดี๋ยวพอหมดจังหวะเหมือนข้างรักเมื่อไหร่ความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไปทันทีนะฮะเวลาเราข้างรักกันในช่วงแรกมันดูแล้วก็หอมหวานไปหน่อยแล้วก็ยอมไปหมดอะไรมันก็ดูสวยงามไปหมดแต่พอเราหมดจังหวะข้างรักเท่านั้นแหละอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีอันนั้นจะดีหรือเปล่าอันนี้ก็ดีไม่ได้มันจะมีคำถามเกิดขึ้นมากมายนะฮะอันนี้มันเป็น process ของความรักในช่วงแรกเท่านั้นเองมันเขาเรียกว่าคู่เข้าเหมือนกับแบบคู่รักแบบหวานชื่นในช่วงแรกครับเป็นช่วงโปรโมชั่นแล้วกันแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงของเวลาของการได้เรียนรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้มันชอบจริงหรือเปล่ามันเป็นความรักจริงหรือเปล่ามันจะเป็นช่วงเรียนรู้ในภายหลังอย่างหนึ่งเขาเด็กด้วยแหละมันเป็นความรักครั้งแรกด้วยของตัวฟิลอีกต่างหากเนาะอะไรมันก็จะมีปัญหาอะไรมากมายขนาดนี้แต่ส่วนเรื่องความน่ารักของ2คนมันก็น่ารักอยู่แล้วแหละส่วนไอ้พวกรอยดูดเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดนั้นนะตอนแรกดูคิดว่าน้องเขาเป็นตัวแดงเองสุดท้ายเขาเป็นรอยดูดจริงๆเขาต้องการสื่อเรื่องนี้อะไรเงี้ยว่ามีการรอยดูดรอยกัดอะไรแบบนี้ซึ่งถามว่ามันต้องรุนแรงมากนะถึงจะมีรอยดูดได้มันไม่ใช่แบบว่าเล็กๆน้อยๆแค่จุ๊บๆนี่ไม่ได้นะมันต้องเป็นดูดจริงๆจังๆถึงจะเป็นรอยกัดรอยดูดได้ขนาดนั้นนะก็ต้องรุนแรงกันอยู่แหละประมาณนึงรอดูแล้วกันคู่นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่คือมีความหมั่นไส้หลายๆอย่างเหมือนกันมีความเป็นพอลล่านิดนึงแบบโอ๊ยอะไรกันคู่นี้ไว้ดูกันต่อในพีหน้าแล้วกันว่าจะน่ารักขนาดไหนกับเรื่องนี้นะครับฟิวเจอร์วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวเราสิ่งทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับแฮปปี้สงกรานต์เดย์ครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย